สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวลำโพงยามาดะนะครับแนะนำคือตัวเนี้ยผมสั่งมาทางเว็บ Lazada ก็เมื่อวันที่12เดือน12เนี่ยราคาก็ซื้อมาได้ถูกมากก็ประมาณ 1,000 คือไม่ใช่ประมาณแล้วก็ 1,179 บาทนะครับซึ่งราคาเต็มเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 2,300 ถึง 2,500 นะครับหลังจากวันที่12เดือน12ไปแล้วเนี่ยราคาจะเด้งไปอยู่ที่ 1,700 ถึง 1,900 นะครับที่ผมกลับไปดูตัวเนี้ยวัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับตัวตะแกรงเนี่ยตะแกรงลำโพงเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับด้านหน้านี่เป็นพลาสติกโครเมียมนะครับอันนี้ปุ่ม0 ถึง 9อันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกเพลงที่เวลาเราเสียบตัว USB นะครับหรือไม่ก็ตัวไมโคร SD นะครับตรงเนี้ยจะเป็นช่องเสียบ USB ตัวนี้ก็เป็นไมโคร SD นี่ช่องเสียบหูฟังตัวนี้ก็จะเป็นเสียบสายสัญญาณตัว 3.5 นี้มีมาให้นะครับตัวสัญญาณออกที่พิเศษก็คือตรงนี้เป็นตัวตัดสัญญาณไม่ตัดสัญญาณตัดไฟจากคือเวลาเราเสียบอะแดปเตอร์ใช้เนี่ยนะครับเสียบสายตัวเนี้ยก็จะเหมือนเป็นไฟบ้านใช้ไฟบ้านตัวนี้ก็ตัดคือจะไม่ผ่านเข้าแบตเตอรี่เป็นการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับปรับมาด้านนี้แต่ถ้าเราจะใช้แบตเตอรี่เวลาชาร์จก็สวิตช์นี้กลับมานะครับอันนี้เป็นช่องเบสพอร์ตเบสนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเลื่อนเพลงไปข้างหน้านี่ถอยหลังตัวนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้เปิดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นไปเปิดเพลงสุดท้ายอันนี้เมมโมรี่ตัวนี้ก็เป็นเปิดบลูทูธนะครับที่สำคัญคือนี่นะครับมีรีโมทด้วยนะครับรีโมทก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงเดินหน้าถอยหลังนะครับปุ่มเพลย์ปุ่มพุช USB micro SD แล้วก็บลูทูธตัวสัญญาณออกนะครับ audio นะครับ stop นี่ปิดเสียงเปิดนะครับโอเคเลยครับไม่ต้องเราเปิดเพลงไกลๆเนี่ยไม่ต้องเดินไปไม่ต้องเดินไปเล่นเสียงลดเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ลำโพงเขาเดี๋ยวผมดูก่อนกี่วัตต์ตัวนี้เป็นรุ่นโมเดล Boom Bass นะครับยามาดะนะครับลำโพงก็จะเป็น20 วัตต์คูณ2นะครับลำโพง20 วัตต์คูณ2ใช้ไฟ DC 15 โวลต์2 แอมป์นะครับแบตเตอรี่ก็ 2,200 มิลลิแอมป์ครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดฟังกันดูนะครับคือตัวเนี้ยผมได้แพร์ลิงก์เข้ากับทางโทรศัพท์ไว้แล้วนะครับมันก็จะต่อสัญญาณอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราลองฟังกันฉันไว้คนเดียววันและคืนคอยซับน้ำตาดูแลหัวใจจนดีขึ้นมามีชีวิตเช่นเดิม เบสเสียงกลางแหลม ทุกทาง
ราวของความเป็นเราสองคนให้มาคืนรักกันใจเจ็บ ลองเปลี่ยนเป็นเพลงหนักๆดูบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่ ใช้ได้เลยครับดีทีเดียวนะครับเสียงสำหรับคอล็อกเพลงล็อกนะครับคอเฮฟวี่เมทัลเนี่ยผมว่าไม่น่าพลาดกับราคาแค่1,000 กว่าบาทพันต้นๆเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากนะครับใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับคุ้มค่าน้ำหนักพอสมควรหนักพอสมควรนะครับไม่พอสมควรแล้วก็หนักมากนะครับฟังนอกบ้านเนี่ยผมว่านะปาร์ตี้เนี่ยสบายๆจะกินเนี่ยผมเปิดน่าจะอยู่ที่เดี๋ยวก่อนดูกันประมาณ27-28นะครับก็ว่าเสียงนี่ใช้ได้เลยแหละเดี๋ยวลองพวกเพลงตืดๆดูนะครับเดี๋ยวลองหาก่อนว่าเป็นยังไง เ
สุดยอดครับตัวนี้คุ้มค่าครับถ้าใครซื้อมาผมคิดว่านะในราคาพันต้นๆเนี่ยสำหรับคอเพลงร็อกหรือว่าฟังเบาๆหรือว่าพวกขาตืดขาแดนทั้งหลายเนี่ยครับผมว่าใช้ได้ดีทีเดียวดีมากๆเลยครับคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แพงนะครับโอเคครับก็ลองตัดสินใจดูกันนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ขายนะครับก็เราก็ซื้อมาก็ลองรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังเพื่อใครอยากจะได้ลำโพงคุณภาพดีราคาถูกไว้ฟังกันนะครับก็โอเควันนี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ